ลุ่มมหาเศรษฐีเหรอคะคุณพระพามหมายถึงกลุ่มบิลเลียนแนร์อะไรทำนองนั้นใช่ไหมคะเอ้ยทำไมมาเปลี่ยนตรงนี้อ่ะไม่ไปเปลี่ยนในห้องน้ำล่ะมันจะไม่ดียังไงเหรอตอนนี้พระแพรก็ไม่ได้อยู่ที่นี่สักหน่อยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเยี่ยม EP ที่9พาร์ทที่2ความเดิมตอนที่แล้วเมื่อลียาและผ้าแพรได้เดินทางกลับมาที่กรุงเทพและผ้าแพรเองก็ต้องการที่จะเริ่มงานที่ไดมอนด์กรุ๊ปในวันนั้นเลยทำให้ลียาเองก็ตกใจเล็กน้อยเพราะยังไม่ทันได้ตั้งตัวจากนั้นทั้งคู่ก็ตกลงยืนยันความสัมพันธ์กันว่าทั้งคู่คือแฟนกันแล้วแต่หลังจากที่ลียาได้พาผ้าแพรไปฝากงานไว้กับเอลลี่ผู้จัดการแผนก PR ก็ทำให้ผ้าแพรได้พบกับเบนจีสาวน้อยที่ดูไม่ต้อนรับเธอสักเท่าไหร่และได้พบกับทิติที่ดูจะมีลับลมคมในบางอย่างกับเบนจีและการที่ผ้าแพรได้เข้ามาทำงานที่ไดมอนด์กรุ๊ปก็ดึงความสนใจจากทิติเป็นอย่างมาก Continue บรรยากาศที่ดูวุ่นวายภายในแผนก PR ทั้งเสียงอุปกรณ์สำนักงานและเสียงพูดคุยกันระหว่างบุคคลภายในแผนกก็ดังอยู่เป็นพักๆกระดาษที่ถูกวาดเขียนแบบเสื้อผ้าและเครื่องประดับรวมถึงกระเป๋านั้นวางอยู่บนโต๊ะประชุมกลางของแผนกโดยที่ทุกคนนั้นต่างก็มีท่าทีที่เคร่งเครียดกันอยู่พอสมควรผ้าแพรที่ยืนอยู่ข้างๆเอลลี่ก็คอยสังเกตดูสถานการณ์อยู่อย่างเงียบๆก่อนจะตัดสินใจหันไปถามเอลลี่ว่าคุณเอลลี่คะตอนนี้ประชุมเรื่องอะไรกันอยู่หรอคะท่าทางจะเป็นเรื่องสำคัญน่าดูเลยค่ะเอลลี่ที่กำลังถือระเบียบการของแผนกอยู่ในมือเธอก็ตอบผ้าแพรไปว่าก็ประชุมเรื่องโครงการใหม่ที่คุณลียาเป็นคนดำเนินการนั่นแหละค่ะผ้าแพรที่ได้ยินว่าลียาเป็นผู้ดำเนินงานโครงการก็ทำให้ผ้าแพรตาลุกวาวด้วยความตื่นเต้นและอยากรู้อยากเห็นราวกับแมวน้อยเธอไม่รีรอที่จะถามเอลลี่ขึ้นว่าโครงการของคุณลียาเหรอคะแล้วคุณลียาทำโครงการอะไรอยู่เหรอคะตอนนี้เอลลี่หันมามองผ้าแพรด้วยความแปลกใจเล็กน้อยที่ไม่คิดว่าผ้าแพรจะไม่รู้เรื่องนี้เอลลี่จึงพูดขึ้นว่าก็โครงการ Animal Care นะคะหลักๆเลยก็จะลดการใช้หนังสัตว์ลงและเปลี่ยนมาใช้วัสดุจากพืชแทนนะคะยังไงคุณผ้าแพรก็อาจจะต้องมามีส่วนร่วมกับโครงการนี้นะคะผ้าแพรที่กำลังเพลิดเพลินกับการฟังเอลลี่อธิบายรายละเอียดของโครงการอย่างจดจ่อก็สะดุ้งเฮือกเมื่อได้ยินเอลลี่พูดแบบนั้นเธอก็ตาเบิกกว้างด้วยความแปลกใจและหันไปพูดกับเอลลี่ว่าคะค่ะคุณเอลลี่จะให้แพรช่วยในส่วนไหนเหรอคะเอลลี่เดินไปหยิบแฟ้มพลาสติกสีดำขึ้นมายื่นให้กับผ้าแพรและพูดว่านี่เป็นรายละเอียดทั้งหมดของโครงการนะคะคุณพระแพรลองเอาไปศึกษาดูก่อนนะคะเผื่อว่าจะมีไอเดียอะไรที่พอจะเสนอในที่ประชุมได้บ้างนะคะพ่อแพรยื่นมือไปรับแฟ้มนั่นมาอย่างสนใจและเปิดอ่านทีละหน้าโดยคร่าวๆก่อนจะเงยหน้าขึ้นมาพูดกับเอลลี่ว่าโครงการนี้น่าสนใจมากเลยค่ะคุณเอลลี่คอนเซปต์แบบนี้น่าจะถูกใจกลุ่มมหาเศรษฐีที่เป็นบุคคลสำคัญใหญ่ๆได้ดีเลยค่ะเอลลี่เลิกคิ้วขึ้นด้วยความสนใจในความคิดเห็นของผ้าแพรก่อนที่จะถามขึ้นว่ากลุ่มมหาเศรษฐีเหรอคะคุณพระแพรหมายถึงกลุ่มบิลเลียนแนร์อะไรทำนองนั้นใช่ไหมคะแต่ว่ากลุ่มนี้เนี่ยจำนวนเปอร์เซ็นต์ในตลาดน้อยมากเลยนะคะทำไมคุณพระแพรถึงคิดว่าคอนเซปต์นี้จะจับกลุ่มพวกนั้นได้ล่ะคะผ้าแพรยิ้มออกมาอย่างมั่นใจในขณะที่สายตาก็ยังคงจดจ้องอยู่ที่ตัวหนังสือในแฟ้มและตอบเอลลี่ไปว่าก็แพ
รเคยไปร่วมงานเลี้ยงกับกลุ่มคนระดับมหาเศรษฐีชื่อดังที่มิลานมาก่อนนะคะกลุ่มคนพวกนี้เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็รักธรรมชาติมากๆเลยนะคะและพวกเขาก็ยังแข่งกันทำประโยชน์ให้กับสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะนี่ถ้าเราทำอีเวนต์ดีๆให้ตรงใจกับพวกเขานะคะแพรรับรองเลยว่าสินค้าจากโครงการนี้เนี่ยจะต้องเป็นตัวเลือกอันดับแรกของพวกเขาเลยค่ะเอลลี่ถึงกับอึ้งในองค์ความรู้ของผ้าแพรและความคิดเห็นที่พลังพรูของเธอนั้นก็ทำให้เอลลี่เริ่มรู้สึกว่าการที่ลียาฝากผ้าแพรให้มาทำงานกับเธอคงจะเป็นไปตามที่ลียาได้เคยพูดไว้กับเธอว่าผ้าแพรคือคนที่จะมาทำให้ไดมอนด์กรุ๊ปทรงคุณค่ามากขึ้นนั่นคงจะเป็นเรื่องจริงอย่างที่ว่าเอลลี่เผยรอยยิ้มที่จริงใจออกมาเป็นครั้งแรกจากในตอนแรกที่มีความตังหิดใจอยู่ลึกๆเพราะวิธีการที่ได้เข้ามาทำงานของผ้าแพรนั้นออกจะพิเศษเกินไปหน่อยหรือที่เรียกว่าเด็กเส้นนั่นเองเป็นสิ่งที่เอลลี่ไม่ชอบใจสักเท่าไหร่เพราะก็เคยมีกรณีนี้เกิดขึ้นมาก่อนในตอนที่ทิติได้พาเบนจี้มาฝากเข้าทำงานแบบนี้เช่นกันและผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเบนจี้ก็ทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรและไม่มีจิตวิญญาณด้านแฟชั่นเลยด้วยซ้ำแต่ผิดกับผ้าแพรที่มาทำงานวันแรกก็เผยแววคนมีแพชชั่นด้านแฟชั่นออกมาแถมยังเข้าใจกลุ่มบริโภคได้ดีอีกต่างหากเอลลี่ได้แต่หวังว่าผ้าแพรจะไม่เป็นเหมือนกับเบนจี้ให้ต้องปวดหัวในเวลาเดียวกันอีกสถานที่หนึ่งณหน้าคอนโดของผ้าแพรได้ปรากฏสาวร่างสูงในชุดสูทสีดำที่เธอใส่อยู่เป็นประจำเจนที่กำลังเดินไปขึ้นลิฟต์อย่างสบายใจและทันทีที่ลิฟต์เปิดออกมายังชั้นที่อยู่ของห้องผ้าแพรเธอก็หยิบคีย์การ์ดขึ้นมาเพื่อดูเลขที่ห้องพร้อมกับมองซ้ายมองขวาเพื่อหาเลขที่ห้องที่ตรงกับคีย์การ์ดเมื่อเจนได้พบกับเลขที่ห้องที่ถูกต้องเธอก็ไม่รีรอที่จะใช้คีย์การ์ดนั้นเปิดประตูเข้าไปทันทีที่เจนเข้าไปในห้องได้เธอก็ไม่ได้เก็บข้าวของให้กับผ้าแพรตามที่เจ้าตัวได้เคยสั่งไว้แต่สิ่งแรกที่เจนทำกลับเป็นการค้นหาจดหมายของลียาที่เคยได้ส่งให้ผ้าแพรแทนเจนเดินหาจนทั่วห้องทั้งเปิดลิ้นชักทั้งเปิดตู้ต่างๆแต่ก็ยังไม่พบจนกระทั่งเจนได้เดินมาเจอห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องเล็กๆที่เต็มไปด้วยกล่องลังกระดาษมากมายเมื่อเจนเปิดออกดูก็ปรากฏว่าเป็นจดหมายจำนวนมากกองรวมๆกันอยู่ในกล่องนั้นเจนที่เห็นแบบนั้นก็รู้ได้ทันทีว่าจดหมายของลียาจะต้องปะปนอยู่ในกล่องจดหมายนี้แน่นอนเจนรีบควานหาจดหมายที่ต้องการโดยต้องอ่านจาหน้าซองของจดหมายทีละซองซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะหาเจอเมื่อเทียบกับจำนวนจดหมายที่รวมกันอยู่จนเจนบ่นพรึมพรำขึ้นว่าเฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยจดหมายพวกนี้เนี่ยทำไมมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ยเจนพูดโดยที่มือก็ยังคงควานหาจดหมายไปเรื่อยๆในขณะนี้เองก็มีเสียงฝีเท้าของใครบางคนดังขึ้นเบาๆจากด้านหลังของเจนสิ่งนี้ทำให้เจนสาวร่างสูงที่ถูกฝึกฝนการต่อสู้มาเป็นอย่างดีเธอก็รู้ตัวแล้วว่าตอนนี้ภายในห้องไม่ได้มีแค่เธอคนเดียวแม้เสียงฝีเท้านั้นจะเบาราวกับปุยนุ่นแค่ไหนแต่ก็ไม่สามารถลบซ่อนจากประสาทสัมผัสของเจนได้และแน่นอนว่านี่ไม่ใช่สถานการณ์ปกติเพราะนอกจากเจนแล้วก็ไม่ควรที่จะมีใครคนอื่นที่เข้ามาอยู่ในห้องของพระแพรได้
เจนที่ค่อยๆชำเลืองสายตาไปด้านข้างพร้อมกับตั้งสติและเอื้อมมือไปหยิบปืนที่แนบอยู่ตรงบริเวณเอวของตัวเองอย่างช้าๆแบบไม่ให้คนที่อยู่ที่ด้านหลังสังเกตได้จากนั้นเพียงชั่วพริบตาเจนก็ลุกขึ้นหันหลังกลับไปเล็งปลายกระบอกปืนใส่บุคคลปริศนานั้นทันทีที่ได้สบตากับบุคคลที่อยู่ตรงหน้าก็ทำให้เจนถึงกับตกใจจนทำตัวไม่ถูกเพราะคนคนนั้นคือใบมิ้นเพื่อนสนิทของผ้าแพรเองเฮ้ยเจนนี่เราเองใบมิ้นเองฮะถึงกับจะยิงกันเลยเหรอเนี่ยใบมิ้นที่อยู่ในชุดทำงานสีสดใสเมื่อถูกปลายกระบอกปืนจ่อมาที่ตัวเองก็ถึงกับตกใจจนยืนตัวแข็งและหัวใจที่เต้นแรงจนได้ยินอย่างชัดเจนเธอขมวดคิ้วแน่นด้วยความกังวลในขณะที่เจนเองเมื่อรู้ว่าเป็นใบมิ้นเธอก็ตกใจไม่แพ้กันและรีบลดปืนลงก่อนจะเก็บเข้าที่ในทันทีพร้อมกับพูดว่าเอ้ยมิ้นเราขอโทษอ่ะเราไม่คิดว่าจะเป็นมิ้นท์น่ะเราก็นึกว่าเป็นโจรน่ะเฮ้ยเราขอโทษนะเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆอ่ะเจนพูดด้วยน้ำเสียงที่แสดงถึงความรู้สึกผิดจริงๆในขณะที่ใบมิ้นท์เองก็ถอนหายใจอย่างรวดเร็วพร้อมกับหลับตาลงด้วยความโล่งใจก่อนจะลืมตาขึ้นมาและพูดขึ้นว่าโอเคคือเราได้ยินเสียงคนน่ะก็เลยเดินมาดูแล้วนี่เจนเข้ามาทำอะไรในห้องพักแพรอ่ะเจนที่ถูกถามขึ้นอย่างกระทันหันก็แทบจะเก็บสีหน้าที่แท้จริงเอาไว้ไม่ทันเพราะความจริงแล้วสิ่งที่เป็นเป้าหมายในการเข้ามาที่ห้องของพระแพรนั้นเพราะต้องการหาจดหมายของเจ้านายให้พบแต่เมื่อได้พบเจอกับใบมิ้นโดยบังเอิญนี้ทำให้ทุกอย่างผิดแผนไปมากเจนจำเป็นที่จะต้องเบี่ยงเบนให้แนบเนียนที่สุดเพื่อไม่ให้ใบมิ้นจับได้ว่าตนกำลังจะทำอะไรกันแน่เจนจึงพูดขึ้นว่าคือคุณพระแพรให้เจนมาเอาของให้อ่ะแล้วมิ้นน่ะเข้ามาทำอะไรที่ห้องคุณพระแพรอ่ะวันนี้ไม่ได้อยู่ที่สโมสรหรอกเหรอใบมิ้นที่เริ่มจะตั้งสติจากความตกใจได้ก็เริ่มแสดงสีหน้าอย่างปกติที่เคยเป็นเธอจ้องมองไปที่เจนอย่างมั่นใจและพูดขึ้นว่าเราก็มาหาพระแพรนี่แหละปกติเราก็มีคีย์การ์ดสำรองของห้องพระแพรอยู่แล้วอะแล้วเราก็มาหาแบบนี้ออกจะบ่อยว่าแต่เจนเถอะพระแพรให้มาเอาของอะไรอะเราเห็นเจนนั่งอยู่ตรงนั้นตั้งนานน่ะเจนกรอกตาไปมาเล็กน้อยเพราะคิดไม่ทันว่าจะบายเบี่ยงยังไงดีแต่สุดท้ายเจนก็พูดขึ้นว่าก็เออเจนหากระเป๋าเดินทางที่คุณพระแพรให้หานั่นแหละแต่ว่าเจนหาไม่เจออะใบมิ้นรีตาลงเล็กน้อยและจ้องมองไปที่เจนอย่างสงสัยและพูดขึ้นว่าหาไม่เจอแล้วพระแพรไม่ได้บอกเจนหรอกหรอว่ามันอยู่ตรงไหนอะเจนที่ถูกยิงคำถามมาอีกครั้งก็เริ่มเลิกลักอย่างเห็นได้ชัดเธอจึงเอามือทั้งสองข้างล้วงเข้าไปในกระเป๋ากางเกงของตัวเองเพื่อให้รู้สึกมั่นใจขึ้นก่อนที่จะพูดว่าก็บอกนะแต่ว่าเจนจำไม่ได้อ่ะก็วันนี้เจนมีเรื่องให้ต้องคิดเยอะน่ะก็เลยลืมอ่ะใบมิ้นที่ยืนสังเกตท่าทีของเจนก็พอจะจับทางได้ว่าเจนนั้นมีท่าทีที่ประหม่าจนผิดปกติแต่ใบมิ้นก็ได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจโดยที่ยังไม่พูดอะไรเกี่ยวกับท่าทีของเจนออกไปแต่เธอพูดขึ้นว่าอ๋อเหรอคุณเลียใช้งานหนักหน้าดูสินะงั้นก็ตามเรามาสิเรารู้ว่ากระเป๋าเดินทางอยู่ตรงไหนพูดจบใบมิ้นก็เดินนำหน้าเจนออกจากห้องเก็บของไปจนเจนเองที่ถึงแม้จะยังไม่ทันตั้งตัวก็ได้เดินตามใบมิ้นออกไป ใบมิ้นได้เดินนำทางเจนมาที่ห้องนอนของพระแพรเมื่อทั้งคู่เข้ามาถึงห้องนอนใบมิ้นก็หันหน้ามาทางเจนที่ยืนเก้ๆกังๆอยู่พร้อมกับชี้นิ้วไปที่ตู้เสื้อผ้าและพูดขึ้นว่า
กระเป๋าเดินทางอยู่ในนั้นนะ เจนก็จัดการเอาละกัน เจนที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบเปิดประตูตู้เสื้อผ้าและหยิบกระเป๋าเดินทางออกมากางออกก่อนจะทำการหยิบของที่อยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งทั้งหมดใส่ลงในกระเป๋าทีละชิ้นอย่างระมัดระวังในขณะที่ใบมิ้นท์ที่ยืนมองการกระทำของเจนอยู่ไม่ห่างจากนั้นจู่ๆใบมิ้นท์ก็คิดบางอย่างอยู่ในหัวเธอเผยสายตาที่เจ้าเล่ห์ออกมาก่อนจะพูดกับเจนที่กำลังจัดของใส่กระเป๋าอยู่ว่าเราอาจจะไม่ได้ช่วยนะพอดีเราเหนื่อยมากเลยงานที่สโมสรนี่หนักกว่าที่คิดเลยถ้าเจนไม่ว่าอะไรเราขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะเจนที่กำลังขมักเขม้นกับการแพ็คของเธอก็ตอบกลับไปอย่างไม่คิดอะไรก็เปลี่ยนสิเราจะไปว่าอะไรทันทีที่เจนพูดจบจู่ๆก็มีเสียงรูดซิปกางเกงดังขึ้นเจนถึงกับหยุดชะงักและหันไปมองต้นเสียงในทันทีและภาพที่เจนเห็นก็ทำให้เจนถึงกับไปไม่เป็นเพราะใบมิ้นท์ที่กำลังถอดเสื้อผ้าของตัวเองออกเกือบหมดเผยให้เห็นชุดชั้นในลายลูกไม้สีหวานที่คู่กันทั้งท่อนบนและท่อนล่างและรูปร่างที่ได้สัดส่วนน่าชวนมองโดยที่ใบมิ้นท์ก็จ้องมองมาที่เจนด้วยรอยยิ้มเจนเองที่เห็นแบบนั้นก็รีบหันหน้ากลับมาที่เดิมในทันทีด้วยความตกใจสุดขีดเพราะไม่เคยเจอใครที่ถอดเสื้อผ้าต่อหน้าต่อตาแบบนี้มาก่อนเธอหายใจแรงและหอบทีพร้อมกับหัวใจที่เต้นดังกระหึ่มและมือของเธอเริ่มสั่นยังควบคุมไม่ได้ก่อนที่เจนจะพูดขึ้นว่าเอ้ยทำไมมาเปลี่ยนตรงนี้ไม่ไปเปลี่ยนในห้องน้ำล่ะใบมิ้นท์ที่เห็นท่าทีที่ดูลุกลี้ลุกลนอย่างเห็นได้ชัดของเจนเธอก็ยิ้มกว้างออกมาอย่างพอใจก่อนจะหยิบเสื้อเชิ้ตตัวบางๆสีอ่อนขนาดโอเวอร์ไซส์สำหรับใส่ในวันสบายๆขึ้นมาสวมและพูดขึ้นว่าขอโทษทีนะเราชินเลยเผลอตัวไปหน่อยพูดจบใบมิ้นท์ก็หัวเราะออกมาเบาๆด้วยความเอ็นดูในท่าทีของเจนในส่วนของเจนนั้นที่ประเมินสถานการณ์แล้วว่าร่างกายของตัวเองน่าจะเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วและเธอเองก็ยังไม่พร้อมที่จะสูญเสียความบริสุทธิ์ที่สะสมมาถึง32ปีเธอจึงรีบเก็บข้าวของใส่กระเป๋าเดินทางให้เร็วที่สุดเมื่อเธอเก็บของเสร็จเรียบร้อยเธอก็รีบยกกระเป๋าขึ้นมาวางตั้งขึ้นและกำลังจะลากกระเป๋าออกไปแต่ทว่าใบมิ้นท์นั้นได้มายืนประชิดตัวเจนจากด้านหลังเจนที่หันหน้ามาเผชิญหน้ากับใบมิ้นท์พอดีแบบประชิดตัวก็สะดุ้งเฮือกด้วยความตกใจแต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่าก็คือเจนนั้นไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าใบมิ้นท์เดินเข้ามาตั้งแต่เมื่อไรทั้งที่เรื่องแบบนี้เจนไม่เคยพลาดเลยตั้งแต่ได้รับการฝึกฝนไหวพริบเพื่อการต่อสู้แต่อาจเป็นเพราะภาพที่เจนได้เห็นใบมิ้นท์ในชุดชั้นในเผยให้เห็นเรือนร่างที่ชัดเจนนั้นนั่นก็ทำให้เจนเสียสมาธิจนสิ่งที่ได้ฝึกฝนมานั้นหายวับไปชั่วขณะหากใบมิ้นท์เป็นพวกศัตรูแล้วล่ะก็เจนอาจจะโดนจัดการไปแล้วจากความผิดพลาดแบบนี้ใบมิ้นท์ที่จ้องมองเข้าไปในแววตาของเจนด้วยสายตาที่ยั่วยวนราวกับเป็นคำพูดที่กำลังสื่อสารกับความรู้สึกของเจนเธอก็ใช้มือขวายกขึ้นมาทาบไปที่อกข้างซ้ายของเจนก่อนจะยิ้มมุมปากและเดินเข้าไปใกล้มากขึ้นจนเจนต้องเดินถอยหลังเพื่อที่จะหลีกหนีแต่ทว่ายิ่งเจนเดินถอยหลังขาของเธอก็ไปสะดุดอยู่ที่ปลายเตียงใบมิ้นท์ที่เห็นสายตาที่ดูตื่นตระหนกของเจนเธอก็รับรู้ได้ว่าเจนนั้นกำลังกลัวเธอสุดขีดเลยสิ่งนี้ยิ่งทำให้ใบมิ้นท์พึงพอใจมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมแต่เธอก็แกล้งพูดขึ้นว่าเจนเป็นอะไรหรอดูน่าเครียดๆนะถ้ามีเรื่องอะไรอยากระบายก็ระบายกับเราได้นะเราอยากแบ่งเบาอะไรที่มันอัดอั้นของเจนบ้างนะ
คำพูดของใบมิ้นยิ่งทำให้เจนตื่นตระหนกเข้าไปใหญ่คำพูดที่ดูล่อแหลมแปลกๆทำเอาเจนถึงกับเสียหลักหงายหลังนั่งลงบนเตียงในทันทีและแน่นอนว่าใบมิ้นยังคงไม่หยุดการกระทำที่ทำเอาเจนแทบสติหลุดใบมิ้นเธอค่อยๆคลานเข่าขึ้นมาคร่อมตัวเจนเอาไว้ทำเอาเจนขยับตัวไปไหนไม่ได้จนสายตาของเจนนั้นเหลือบไปเห็นร่องระหว่างเนินนุ่มนิ่มของใบมิ้นที่ถูกซ่อนเอาไว้ใต้เสื้อเชิ้ตบางๆที่เธอสวมใส่อยู่เจนถึงกับเบื้อนหน้าหนีไปทางอื่นและกลืนน้ำลายอึกใหญ่พร้อมกับหัวใจที่เต้นระรัวเจนพูดขึ้นว่านี่มิ้นจะทำอะไรเนี่ยนี่มันห้องนอนของคุณพระแพรนะมิ้นลุกขึ้นเถอะมันจะไม่ดีเอานะใบมิ้นที่ได้ยินน้ำเสียงสั่นๆของเจนก็ยิ้มออกมาอย่างเจ้าเล่ห์และพูดขึ้นว่ามันจะไม่ดียังไงหรอตอนนี้พระแพรก็ไม่ได้อยู่ที่นี่สักหน่อยอีกอย่างเราก็คิดถึงเจนมากแต่พอได้เจอหน้ากันเจนนั่นแหละที่ทำเราตกใจจู่ๆเอาปืนมาจ่อเราแบบนั้นน่ะเราก็กลัวเป็นนะแบบนี้เจนก็ต้องช่วยเราเพื่อชดใช้สิเจนถึงกับตาเบิกกว้างด้วยความตื่นตระหนกมือของเธอกำผ้าปูเตียงไว้แน่นและพูดขึ้นว่าช่วยเหรอมิ้นจะให้เราช่วยยังไงคือเรายังไม่มีประสบการณ์เลยนะมิ้นจะโอเคจริงๆเหรอใบมิ้นยิ้มออกมาอย่างเจ้าเล่ห์และส่งสายตาที่ยั่วยวนชวนหลงไหลให้กับเจนก่อนจะเลื่อนสายตาลงไปมองที่กางเกงของเจนและใช้มือเรียวๆของเธอลูบไล้ไปที่ต้นขาของเจนขึ้นมาที่บริเวณขอบกางเกงการกระทำนี้ทำเอาเจนถึงกับนั่งตัวเกร็งเป็นก้อนหินและในใจนั้นคิดไปไกลแล้วว่าวันนี้เธอคงไม่รอดแล้วแน่ๆและไม่คิดเลยว่าการที่มาทำภารกิจเพื่อหาจดหมายให้กับเจ้านายจะทำให้เธอต้องมาเปลืองตัวกับใบมิ้นได้ขนาดนี้เจนค่อยๆหลับตาลงด้วยความปลงใจในสถานการณ์และคิดว่าคงต้องยอมใบมิ้นแต่โดยดีแต่ในตอนนี้เองเจนก็รู้สึกได้ว่าใบมิ้นกำลังล้วงเข้าไปในกระเป๋ากางเกงของเธอนั่นจึงทำให้เจนต้องรีบลืมตาขึ้นมาโดยเร็วปรากฏว่าใบมิ้นได้หยิบมือถือของเจนออกมาจากกระเป๋ากางเกงใบมิ้นหยิบมือถือนั้นขึ้นมาและใส่พาสเวิร์ดที่เธอจำได้จากการได้เห็นเจนใส่พาสเวิร์ดเมื่อครั้งก่อนและชายตาขึ้นมามองเจนอีกครั้งพร้อมกับพูดว่าก็เจนก็ต้องให้เรายืมมือถือโทรหาพระแพรเพราะตอนนี้มือถือเราพังอยู่พูดจบเธอก็กดเบอร์โทรของพระแพรและโทรออกในขณะที่ยังคงจ้องตากับเจนอย่างตาไม่กระพริบในขณะที่เจนเองก็จ้องตาใบมิ้นอย่างไม่กระพริบเช่นเดียวกันด้วยความสับสนและงุนงงว่าใบมิ้นกำลังจะทำอะไรกันแน่ใบมิ้นที่แนบมือถือกับหูและพูดกับพระแพรทันทีที่เพื่อนสนิทรับสายฮัลโหลแพรที่ฉันเองนะใบมิ้นใจเย็นใจเย็นฉันไม่ได้หนีแกสักหน่อยก็แค่มีเรื่องปรับเปลี่ยนนิดหน่อยฉันเห็นแล้วแหละว่าแกโทรมาแต่ว่ามือถือฉันมันค้างน่ะแล้วนี่แกกับคุณลียาเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วสินะยินดีด้วยนะตอนนี้เหรอฉันก็ลาออกจากงานที่เก่าแล้วพอดีคุณลียาเขาเสนอให้ฉันเป็นผู้ช่วยผู้บริหารสโมสรกีฬาญี่ปุ่นของเขาน่ะนี่ฉันกะว่าจะมาคุยกับแกว่าจะมาขออยู่ห้องแกหน่อยนะคือที่บ้านฉันน่ะพอรู้ว่าฉันออกจากที่เก่าก็เลยทะเลาะกันนิดหน่อยแต่พอฉันมาฉันก็ไม่เจอแกอยู่ที่ห้องแล้วอ๋อแบบนี้นี่เองสรุปแกจะไปอยู่ที่เพนท์เฮาส์กับคุณลียาสินะมิน่าล่ะฉันถึงเจอเจนมาเอาของให้แก
อืม โอเคงั้นก็ตามนั้นนะ ฉันจะมาอยู่ห้องแก แล้วเดี๋ยวเรื่องความสะอาดเนี่ย ฉันจะดูแลให้เอง อืม thank you นะ โอเค แค่นี้แหละ บาย ทันทีที่ใบมิ้นท์กดวางสาย เจนก็ถึงกับทำหน้าอำอึ้งขึ้นมา ที่สรุปแล้วสิ่งที่ใบมิ้นท์ต้องการที่จะให้ช่วยนั้น ก็เพียงแค่ต้องการจะยืมมือถือโทรหาพระแพรก็เท่านั้นเอง เจนถึงกับกระพริบตาทีๆให้กับความเข้าใจผิดของตัวเอง แต่มันก็ช่วยไม่ได้จริงๆ เพราะการแสดงออกของใบมิ้นท์นั้น มันส่อแววไปทางล่อแหลมชวนให้คิดไปไกลจริงๆ ในส่วนของใบมิ้นท์เอง หลังจากที่ละจากหน้าจอมือถือ ก็ใช้ตามามองเจนที่กำลังมีเม็ดเหงื่อขึ้นที่ใบหน้า พร้อมกับพูดว่า เจนร้อนเหรออ๋อจริงสินะ นี่เรายังไม่ได้เปิดแอร์กันเลยนี่ตั้งแต่เข้ามา อืม ว่าแต่ว่าที่เจนบอกว่า เจนยังไม่เคยมีประสบการณ์ อันนี้หมายถึงเจนยังไม่เคยทำอะไรเหรอ เจนถึงกับหลบสายตาใบมิ้นท์ในทันที พร้อมกับใบหน้าที่แดงก่ำจนถึงใบหู ใบมิ้นท์เองก็รู้อยู่แล้วว่า เจนจะต้องมีท่าทีที่เขินอายแบบนี้ แต่เธอก็ยังเลือกที่จะแกล้งเจนต่อไป ใบมิ้นท์พูดขึ้นว่า เอ๊ะ อย่าบอกนะว่า นี่เจนกำลังหมายถึงเรื่องอย่างว่าอะ เจนนี่ลามกจริงๆเลยอ่ะ เสียงหัวเราะของใบมิ้นทำเอาเจนถึงกับหัวเสีย เพราะเธอเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่า ทั้งหมดนี้คือความตั้งใจของใบมิ้นที่จะแกล้งเธอ เจนหันหน้ามาจ้องใบมิ้นด้วยความหงุดหงิด พร้อมกับขมวดคิ้วแน่น จากนั้นเจนก็ใช้มือทั้งสองข้าง ยกตัวใบมิ้นที่คล่อมตัวเธออยู่ขึ้นมา แล้วเหวี่ยงไปด้านข้างอย่างแรง จนใบมิ้นถึงกับกลิ้งไปกับเตียง แต่แทนที่ใบมิ้นจะรู้สึกโกรธ เธอกลับหัวเราะชอบใจออกมาอย่างดังด้วยความสนุกสนาน จนเจนถึงกับสายหัวให้กับความไม่สลดของใบมิ้น เจนรีบลุกขึ้นจากเตียง และเดินไปหยิบกระเป๋าเดินทางเพื่อที่จะออกจากห้องไป แต่ทว่าใบมิ้นก็จับมือรั้งเจนเอาไว้ และพูดขึ้นว่า โอ๊ยเจนน่ะทำไมต้องใช้กำลังกันด้วยล่ะ อยากให้เราลุกก็บอกเราดีๆสิ อ่ะ เนี่ยมือถือเราคืนให้ ขอบคุณนะที่ให้เรายืมน่ะ แต่ว่าเรื่องที่เจนบอกว่าไม่เคยอ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะ เรื่องแบบนี้นะมันสอนกันได้ พูดจบใบมิ้นก็วางมือถือลงบนมือของเจน ก่อนจะจุ่มพิษไปที่หลังมือของเจน จนทำให้ลิปสติกที่เธอทาอยู่ ประทับเป็นรอยรูปริมฝีปากอยู่ที่หลังมือนั้น เจนเองที่กำลังหัวเสียอยู่ เธอก็รีบดึงมือออกจากใบมิ้นอย่างแรง จนใบมิ้นเองที่ตอนแรกกำลังหัวเราะคิกคักอยู่ ก็ยังต้องตกใจจนเงียบเสียงหัวเราะลง พร้อมกับมองไปที่ใบหน้าของเจนที่ค่อยๆเลื่อนใบหน้าลงมาใกล้เธอ ด้วยสีหน้าที่ไม่บอกก็รู้ว่ากำลังโกรธจัด เจนที่เลื่อนใบหน้าเข้ามาใกล้ด้วยแววตาที่ดุดันและจริงจังอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เธอก็พูดกับใบมิ้นว่า สนุกมากพอหรือยังฮึเล่นกับความรู้สึกของคนอื่นนี่มันมีความสุขมากเลยใช่ไหม เราไม่สนุกด้วยเลยนะ เพราะงั้นอย่ามาทำเหมือนเราเป็นของเล่นแบบนี้อีกเราไม่ชอบ พูดจบเจนก็ลากกระเป๋าเดินทางออกจากห้องของผ้าแพรไปด้วยท่าทีที่หงุดหงิด ปล่อยให้ใบมิ้นที่นั่งอยู่บนเตียง เริ่มรู้สึกผิดกับสิ่งที่แกล้งเจนลงไป ใบมิ้นพูดพรึมพรำว่า ฮ่า โดนโกรธจริงๆเข้าแล้วสิเรา ตอนโกรธนี่น่ากลัวไม่แพ้เจ้านายเลยนะเนี่ย เราจะง้อยังไงล่ะทีนี้ โอ้ยใบมิ้นเอ้ย รู้งี้ไม่น่าเล่นเลย
ในเวลาเดียวกันเจนที่ลงลิฟต์มาจนถึงชั้นล่างเธอก็เดินไปที่ลานจอดรถของคอนโดและหารถของผ้าแพรด้วยท่าทีที่หงุดหงิดจนคนที่เดินผ่านไปผ่านมาต้องเดินหลีกทางให้เพราะกลัวในรัศมีความโกรธของเจนทันทีที่เจนได้เก็บกระเป๋าเดินทางใส่หลังรถแล้วเรียบร้อยเธอก็เข้าไปนั่งในรถก่อนจะสตาร์ทรถและขับออกไปในทันทีในขณะที่ขับรถไปด้วยอารมณ์ที่หัวเสียสุดๆของเจนเธอก็นึกถึงสีหน้ายั่วยวนของใบมิ้นที่ทำทีว่าต้องการจะมีสัมพันธ์ทางกายกับเจนแต่จู่ๆเสียงหัวเราะเยาะของใบมิ้นก็ดังขึ้นมาในหัวพร้อมกับสีหน้าที่ดูชอบใจหลังจากที่ปั่นหัวเธอได้สำเร็จภาพเหล่านี้ยิ่งคิดก็ยิ่งทำให้เจนนั้นยิ่งโกรธจนเผลอเหยียบคันเร่งรถไปจนถึงเกือบร้อยทั้งที่รถบนถนนนั้นก็ไม่ใช่น้อยๆมือซ้ายของเจนค่อยๆเอื้อมมาขยับเน็กไทที่ใส่อยู่ให้หลวมขึ้นเพื่อระบายความร้อนจากความโกรธและเมื่อเจนเหลือบไปดูที่มือซ้ายของตัวเองให้ชัดขึ้นเธอก็เพิ่งสังเกตได้ว่าที่หลังมือของเธอนั้นมีรอยลิปสติกของใบมิ้นติดอยู่เจนที่เห็นแบบนั้นก็นึกถึงภาพตอนที่ใบมิ้นก้มลงไปจุ่มพิษที่หลังมือของเธอก็ยิ่งทำให้เธอหงุดหงิดและทั้งไม่เข้าใจว่าใบมิ้นนั้นต้องการอะไรจากเธอกันแน่อีกทั้งเรื่องของจดหมายก็หามาให้เจ้านายไม่ได้สำเร็จเจนสายหน้าไปมาให้กับความล้มเหลวในภารกิจวันนี้แต่ถึงแม้เจนจะโกรธใบมิ้นมากแค่ไหนเจนก็ไม่ได้ลบรอยลิปสติกที่อยู่ตรงหลังมือออกกลับกันเธอดันเก็บรอยลิปสติกนั้นไว้อย่างดีและระมัดระวังไม่ให้อะไรไปโดนเพราะกลัวว่าจะถูกลบเลือนออกไปโดยที่เจนเองก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันทำไมถึงไม่ยอมลบรอยลิปสติกของคนที่มาเล่นกับความรู้สึกของคนอื่นแบบนั้นออกไป